6 มิถุนายนนี้ฝนยังตกต่อเนื่องทั่วไทย โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันที่มรสุมพัดแรง กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่า ภาคตะวันออกจะโดนหนักสุด ตกถึง 70%โดยเฉพาะชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพ ก็ยังมีฝนถึง 60%ส่วนภาคเหนืออีสานกลาง และใต้ฝั่งอ่าวไทย อย่างเพชรบุรี สุราษฎร์ นราธิวาส ก็โดนด้วยทั้งหมด เกิดจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และหย่อมความกดอากาศต่ำจากเวียดนาม พรุ่งนี้พกร่มให้พร้อม ระวังน้ำขัง และเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงบ่ายถึงค่ำ